24 ชั่วโมงกับมิ้นห้องมิ้นเองนะคะเป็นวันวาเลนไทน์สมัยอยู่มหาลัยเลยนี่คือตู้เสื้อผ้ามิ้นเองพูดชัดเจนเลยโทษนะลูกเอามาตื่นเต้นหน่อยอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะก้อนนี้เราจะมา24 ชั่วโมงกับมิ้นกันนะคะก็เราจะพาทัวร์ห้องนัดหมอไปดูส้นเท้าเจ็บมากแล้วก็มีคนขู่ว่าอาจจะโดนเลเซอร์นู่นนี่เดินไม่ได้กลัวไม่อยากให้ถึงเลยนัดตอนบ่ายหนูเลยบอกว่าลึกสวยเสียจริงแม่คุณบุญเหลือเกินที่ได้เจอเอาคร่าวๆพอไว้ออกไปไหนแล้วคอยอาบน้ำตื่นแล้วค่ะและนี่ก็คือห้องมิ้นเองนะคะอันนี้คือเตียงของมิ้นเองยังไม่ได้จัดเลยอันนี้ของจริงสุดๆเลยตัวนี้นะคะเป็นวันวาเลนไทน์สมัยอยู่มหาลัยเลยถ้าถามว่าใครซื้อให้ซื้อให้ตัวเองเราไม่ต้องรอให้ใครซื้อให้เราซื้อให้ตัวเราเองนะลูกเนาะมาไปกันต่อเลยนี่เป็นหัวเตียงมันเองตรงนี้เป็นหน้าต่างแบบงงคือที่ปิดไว้เพราะอะไรรู้ป่ะมิ้นอยากนอนตื่นสายแล้วพอมีแสงอ่ะก็ไม่ต้องนอนกันพอดีเคยคิดเหมือนกันว่าทำไมเราไม่เปลี่ยนม่านป้าบอกว่าไม่เอาอย่างนี้แหละง่ายหนูชุดนอนดูดิอาจารย์อ๋ออันนี้อันนี้ของเล่นใหม่อันนี้โรบล็อก S6 พอเราแบบอยู่บ้านนานๆอ่ะเราก็จะชอบช็อปของออนไลน์นี่เพิ่งได้มาเมื่อไม่กี่วันแล้วก็ยังตื่นเต้นมากแม่ยังไม่อนุญาตให้เอาลงไปใช้ข้างล่างแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นจะบุกเอาลงไปแม่แบบไปยุ่งกับฉันเนี่ยมันก็จะมีชื่อแอป Xiaomi Home จะโหตั้งชื่อด้วยว่านางทาสนะคะนี่คือห้องมินเองคลีนปิ้งให้น้องทำความสะอาดเลยนางทาสไปอ๋อข้างหลังก็จะเห็นเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะก็จะมีตู้เท่านี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแป๊บนึงนะขอปรับโหมดไซเรนหน่อยโอ้แล้วเนี่ยก็อยู่ตั้งแต่ตอน15ก็ตู้เท่านี้มันก็เลยทำให้เกิดการลามมาตรงนี้ อันนี้คือบาร์ที่พ่อทำไว้ตอนที่มิ้นแบบหมอนรองกระดูกปิ้นอะหมอเขาบอกว่าต้องยืดหลังตลอดก็คือเอาไว้โขนบาร์ตรงนี้นะซึ่งถามว่าตอนนี้ได้ใช้ไหมก็บอกไม่ได้ใช้เพราะหลังเราหายแล้วก็เลยเอามาแขวนเสื้อผ้าแทนเพราะไม่พอมาดูตู้เสื้อผ้าข้างบนจะวางอุปกรณ์ที่เป็นดาวทั้งหมดอะนี่คือตู้เสื้อผ้ามันเองจะเปิดให้ดูโหเปิดครั้งแรกแล้วนะด้านล่างนะก็จะเป็นแบบใส่พวกกางเกงผ้าพันคอต่างๆที่ใส่อยู่บังคลาเทศชั้นถุงเท้าขออวดหน่อยได้ไหมอันนี้ชอบมากแล้วก็แนะนำสุดๆเลยนะเป็นยี่ห้อชื่อว่า AZ นะคะเขาบอกว่ามันใส่แล้วมันจะไม่มีกลิ่นเหม็นเลยแล้วเวลาเราเดินทางอ่ะถุงเท้าเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะเคยแบบเวลาเดินทางแล้วแบบเราโดนกลิ่นคนที่แบบถุงเท้าเขาไม่กลิ่นนะคะแล้วเราสะเทือนใจเราก็ไม่อยากไปแบบนั้นเนี่ยก็เลยซื้อมาลองใช้อันนี้คือใช้แบบปกติเพราะว่ามันไม่โชว์ขอบแบบมินก็จะใส่กับแบบรองเท้าผ้าใบสีขาวอะไรของมินอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเวลาไปเดินป่าก็จะเป็นแบบอันนี้เพราะว่าเห็นตรงนี้ปะมันจะนุ่มแล้วมันก็จะซัพพอร์ตตรงข้อเท้าดูสีดิสีน่ารักมากอันนี้จะเป็นแบบบางอันนี้จะเป็นแบบหนาหน่อยเขามีให้เลือกน่ารักดูดิมินเป็นคนเห่อของไปส่วนอื่นบ้างมินอันนี้เป็นมุมเดินทางของมิ้นก็จะมีแบบเอียร์ปลั๊กแบบซิลิโคนเพราะว่ามันจะนิ่งมากเสียงเด็กกรี๊ดเสียงคนกลก็จะไม่ได้ยินเลยทำไมมีหนังสือตรงนี้ด้วย เขินจุงผ้าปิดตาร่มอันนี้ก็ถุงยาอันนี้เป็นถุงแบบเดินทางก็จะมีหลายอันมากเปลี่ยนไปเรื่อยมาดูโซนต่อไปเคยเป็นโซนโต๊ะทำงานมาก่อนนะคือสมัยก่อนคอมพิวเตอร์ก็จะเป็น PC อะไรอย่างงี้เนาะยังมีอุปกรณ์กล้องที่ชาร์จอะไรก็อยู่ตรงเนี้ยขาตั้งกล้องอะไรก็จะวางไว้ตรงนี้นะWall of Art นี่สมัยแบบรับปริญญาเราคิดว่าเราเป็นเต้ยอ่ะคือหลายคนจะสงสัยว่านี่คือบันไดอะไรใช่ไหมคะ
คือตอนสร้างบ้านอะบอกพ่ออยากเป็นเจ้าหญิงพี่ก็เลยรู้สึกอยากเป็นห้องใต้หลังคาก็เลยสร้างไว้นี่ไม่มีอะไรเลยง่ายๆมองลงไปก็จะปิ้งเป็นแบบนี้เลยนี่เห็นไหมมันจะเป็นรอยเข้มๆเพราะอันนี้มันกวาดแล้วก็ถูได้ในตัวเห็นไหมคะเนี่ยเราจะลงไปกินข้าวแล้วบายบายนางทาสทำงานเงียบๆนะลูกเอ้ยกระดูกหมูหมักซอสแล้วก็จะราดด้วยชีสค่ะเนาะเทลงไปเลยโอ้เทได้ไหมเนี่ยแป๊บนึงเทไม่ได้เทซอสออกก่อนมีติใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโดนความร้อนมันก็จะโอเคเรียบร้อยค่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะนี่เทลงไปแล้วเรียบร้อยปิดปิ้งจริงๆปกติมินออกกำลังกายหนักมากแต่ว่าช่วงนี้เจ็บเท้ามากเลยอะมันน่าจะเป็นแบบหูดนะวันนี้ก็จะไปรักษาไอ้สิ้นซาหลังจากพยายามแกะเองมา2 รอบแล้วมันไม่เวิร์กค่ะระหว่างทอดหมูแม่ก็กลับมาอย่างไม่ให้ซุ่มให้เสียงปิ้งปิ้งมากลับมาแล้วเนี่ยเขารอทำแล้วเขาจะกินนิดนึงแล้วเดี๋ยวจังมารับไปโรงพยาบาลแล้วจริงอะมังไปรักษาหูดอยากให้ทุกคนไปเซิร์ชในพันทิปแล้วเกินแล้วก็จะรู้เหตุผลว่าทำไมมินถึงดึงเวลาแล้วไม่ยอมไปหาหมอสักทีเพราะภาพมันโหดมากอ้วกนี่ปิดเลย1 2เอ้ยเฮ้ยได้อยู่โอ้โหมาพอดีเป๊ะเค็มพอดีใช่ไหมชิ้นสุดท้ายเปล่าเอาไปเถอะว้าตายแล้วมีเวลาแค่10 นาทีในการออกจากบ้านค่ะมินไปแล้วนะคะแค่นี้นะคะทุกคนเคยเป็นหูหรือตาปลาไหมไม่เคยไม่รู้จักด้วยว่าหูดคืออะไรแล้วตาปลารู้จักปะตาปลาตาอยู่ในปลาพี่ไม่เคยเป็นครับก็เลยไม่รู้จักใช่มันเกิดจากอะไรพี่ไม่รู้เหมือนกันนะอ้าวนี่ดูนะ1 2 3เนี่ยเป็นจุดดำโอ้จังนี่ถ้าไม่ถึงที่สุดนี่มินไม่มานะเพราะว่ามินกลัวเลเซอร์อะไรก็ไม่รู้เคยประมาณแล้วรอบนึงหมอจิ้มปุ๊บเลือดพุ่งเลยคิดว่าวันนี้จะพุ่งไหมครับไม่ไปได้ไหมกลับได้ไหมจังนี่ถึงแล้วนะสู้พี่ดึงปุ๊บเลือดมันก็แบบว่าจะตายแล้วแล้วมีได้ไปใช้การรักษาวิธีอื่นบ้างไหมคะ2-3 ปีที่แล้วไปจี้เย็นนะแล้วเลือดก็พุ่งอีกเดี๋ยวขอดูกันได้ค่ะปูดชัดเจนเลยโทษนะลูกหมอจะใช้เป็นใบมีดเล็กๆอะค่ะเกาเพื่อที่จะดูก่อนว่ามันใหญ่ขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะเลือกวิธีไหนดีงั้นเดี๋ยวเราไปทำห้องนู้นเนาะตอนเลือดออกครั้งแรกไม่นึกว่าไอโรมาโลจะสิ้นชื่อแล้วสิ้นชื่อแกะปูดคุณหมอจะตัดแล้วใช่ไหมครับไม่ได้ตัดค่ะปูดนี่มันเกิดจากอะไรไวรัสค่ะไวรัสใช่แล้วติดได้ไงอะคะจากสัมผัสอะมันจะเป็นตามพื้นตามดินน้ำเพราะฉะนั้นจริงๆวันนี้ถุงเท้าทุกคู่ที่ใช้อาจจะต้องไปซักแล้วตากแดดแรงๆ UV จะทำลายผิวได้ไม่ต้องกลัวนะคะหมอจะแค่ลองเกาๆดูก่อนนะลูกไม่ต้องไปถ่ายตรงนั้นเลยจ้าว่าจังอย่าเดี๋ยวคนจำฉันที่หูดจังหมดแล้ว โอ้จริงหมดแล้วเหรอเท้าพี่ใกล้หมดแล้วต้องนอนให้หมอแบบชัดๆได้เลยค่ะมี2 ทางเลือก1ก็คือพ่นซ้ำหรือใช้เลเซอร์จี้ออกไปเลยเวลาพ่นไนโตรเจนเหลวเนี่ยข้อดีคือมันเป็นแผลปิดมินโดนน้ำได้ข้อเสียก็คือว่าเราต้องรอลุ้นอีกทีนึงว่ามันจะหมดไหมอีก2 สัปดาห์ถ้าเราทำเลเซอร์ข้อดีคือเราเห็นเลยว่ามันหมดแต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันจะเป็นแผลเปิดโดนน้ำไม่ได้โอกาสติดเชื้อแบคทีเรียมีถ้าตอนนี้น้องมินไม่ได้ไปไหนเราก็ให้โอกาสจี้เย็นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ดีไหมลูกเนาะได้เลยค่ะเสียใจอดีตลูกเพจมิ้นอยากเห็นเลเซอร์ใช่ไหมไม่
อาจจะต้องจี้อยู่ดี ถ้าสมมติไม่หายอาจจะไปเหยียบอะไรมาด้วยนะเนี่ยเพราะปกติหูดมันจะไม่มีเลือดไหลแบบเนี้ยเดี๋ยวหมอจะใช้เลเซอร์หยุดเลือดอะค่ะ อยากเห็นเล อยาก เซอ เห็น ร์ เล ใช่ไหม เซอร์ใช่ไหม ไม่ ฉีดยาชาไหวไหมเนี่ย ฉีดเนาะฉีดยาชา เลเซอร์มาแล้ว เจ็บ เล ปะ เซอ คะ ร์มาแล้วการเลือดเข้าตาใช่ไหมครับคุณหมอ กันเลือดเข้าตา พูดอะไรเกรงใจคนนอนตรงนี้ด้วย ถ้าเย็นแล้วบอกนะจะได้แล้วเหรอลูกเกี่ยวนิดเดียว เขาจะดูมีความสุขจังเลยอะ เจ็บไหมลูก คือหลุมที่แบบประมาณนี้ ไหนประมาณไหนอยากเห็นเลเซอร์ใช่ไหมไม่ แล้ว หูมันลึกแต่ครั้นี้เดี๋ยวเนื้อก็จะเต็มเนาะแล้วเดี๋ยวนัดมาดูหลังจากที่เต็มหมดแล้วดูสิว่าน้องมียังเจ็บอยู่ไหมยังมีหูเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ เนี่ยเป็นศูนย์ความงามของพญาไทนะคะ ซึ่งก็เพิ่งรีโนเวทใหม่ เดี๋ยวมันจะเข้าไปนั่งรอในห้องรับรองแป๊บนึงแล้วมาที่นี่จริงๆไม่ต้องกลัวนะ เพราะเขาแยก2ตึก มีตึก1ที่แบบผู้เสียตอนนี้อยู่ตึก2เขาจะแยกกันแบบชัดเจน เพราะฉะนั้นมันแบบเซฟแอนด์ชัวร์มากๆไม่ต้องกลัว เนี่ยพวกมาตั้งแต่แรกป่านนี้ก็จบไปแล้วอ่ะ เป็นไรรีบมารักษาโรงพยาบาลเขามีมาตรการเดี๋ยวขอพักก่อน ตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่เห็นว่าหมาม้ารักมินมากก็คือไม้เท้าที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน อันที่ซื้อให้แม่เป็นของขวัญวันแม่ Happy birthday Mother Day หมาทำไมหมาขับมาปวดฉี่มากเลยมาไม่ไหวแล้วปวดฉี่อยากถ่ายรูปพักแล้วให้พัดจำกลับบ้าน รู้สึกแกจะเอนจอยพิเศษเนาะ มากเลยครับ พอแล้วจองพอแล้วแค่นี้นะบ๊ายบาย ตายเศร้า นี่ด้วย อาบแดดไปเลย หมอให้ยกขาสูงไว้ก่อนค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาตอบอีเมลงานอยู่ เดี๋ยวมิ้นขอเวลาทำงานชั่วโมงนิดๆแล้วจะลงไปกินข้าวแล้วป้างเรียบร้อย แล้วตอนนี้ก็จะใส่ถุงเท้าด้วย เพราะว่าจะลงไปเดินข้างล่างนะคะถ่ายไปด้วยใส่ไปด้วยเด้อมิ้นจะหอบน้องนางทาส ลงไปข้างล่างด้วยนะคะ ลงไปใช้ประโยชน์กันให้แม่ได้ปลื้มใจว่าเราเป็นลูกกตัญญูมามินเอานางทาสมาปล่อยนางทาสดูดิมาดูเอามาตื่นเต้นหน่อย1 2 3ตื่นเต้น ดูมันเข้ามุมเก้าอี้มาดูดิเดี๋ยวมันออกมาไม่ได้ล่ะนี่คือเป็ดพะโล้บวกผัดไข่แล้วก็ข้าวฮึบ อย่างคนต่างกิน ไม่ใช่ไงมากกินอยู่มาห้ามแย่งมากชอบแย่งกินดูดิ มันอย่าบ้ามาก หมดเกลี้ยงจิบจริงๆห้ามจับจานแม่จะหาอากตันยูไม่ได้นะเพราะหมาไม่ชอบไม่ยุ่งกับครัว ดูอาม่ามองดิอาม่ามองแบบเหนื่อยใจกับลูกสาวเหลือเกินมีครั้งหนึ่งอาม่ายังกินอยู่ช้อนคาปากแต่แม่เก็บจานไปหมดแล้ว อันนี้เราจะมาถูกันแล้วนะคะคลีนอีกรอบหนึ่ง make me proud make me proud ได้เวลาดูความจริงนะเปิดฝาโอ้โหนี่มันยังไม่ได้หยิบโอ้โหดูดิมาลุ้นไหมว่าบ้านเราจะมีฝุ่นเยอะขนาดไหนนี่คือตัวกรอง
1 2 3อ้าโอ้ยมานี่คือปริมาณฝุ่น เก็บฝุ่นละเอียดเลยนะ ใช่ไม่ได้บอกไงมาอึ้งยังเห็นจะเอาขึ้นห้องอาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วทาครีมปิ้ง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 คนชอบสงสัยว่ามินใช้ครีมอะไรมินบอกเลยว่ามินใช้ผสมไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะชินไงคะถ้าใช้อย่างเดียวอะหน้าเราก็จะไม่ตอบสนองกับอะไรอีกต่อไปเราก็ทาครีมกันแดดเยอะๆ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 มาเบลเขาบอกว่าห้ามโดนน้ำเมื่อกี้ถ้าอาบน้ำคือแบบขอบคุณที่นั่งในห้องน้ำที่แบบป้าทำไม่ให้นั่งปุ๊บแล้วขาก็พาดโถส้วมมายื่นออกมาไม่ให้โดนละอองน้ำโอ้ดูดิม้าเป็นหลุมเลยมาเห็นเปล่า เอ้ยรูแค่นี้เองนึกว่ารูใหญ่ โหมาโคตรใจร้ายมาใจร้ายมากๆมามีน่าจะเป็นโรคจิตในแง่ที่แบบชอบเห็นความเจ็บปวดถ้าเรากรี๊ดนะแม่จะแบบ ฉันทำสำเร็จมันแสบหรือเปล่ามาเปิดหรือยังมายังไม่เปิดเลยกรีดเยอะขนาดนั้นเขาห้ามโดนน้ำด้วยซ้ำหมา ใช้ใหญ่ไปมองไม่ค่อยเห็น มันจะรอดไหมเนี่ยมาถ้ามามองไม่เห็นไม่อย่ากดนะ thank you very much นะมา thank you very much มาคิดว่าความหมายของชีวิตคืออะไรก็อยู่ให้มันมีความสุขแล้วความสุขคืออะไรถ้าเราพอใจในส่วนของเราก็มีความสุขในทุกวันแล้วก็เดินหายไปที่เขาหิวอ่ะมันมีอะไรกินไหมมามีอะไรมีบะหมี่เหรอตอนค่ำๆแบบนี้ทุกคนทำอะไรคะส่วนใหญ่มิงก็จะหาหนังหาสารคดีอะไรอย่างเงี้ยดูเนาะแล้วก็วันนี้มีเรื่องที่มีคนแนะนำมาชื่อว่า Midnight Traveler ค่ะมันเป็นเรื่องราวกับผู้กำกับหนังชาวอัฟกานิสถานนะที่ถูกตาลิบันตั้งค่าหัวเขาก็เลยต้องหนีแล้วเขาก็เลยถ่ายทุกอย่างทั้งตัวเขาเองครอบครัวระหว่างหนีข้ามชายแดนอะไรต่างๆด้วยมือถือแค่3 เครื่องเองค่ะก็เลยคิดว่าน่าสนใจมากนะอยากจะดูค่ะจะให้ดูตัวอย่างนิดนึง فیلم ساز شدم کات فیلم درباره یکی از کماندانای طالبان ساختم بعد از نشر فیلم مشکلات با طالبان کات فرار به یک کوهستان วินขอไปดูแล้วนะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคิดว่าน่าจะได้บทเรียนแล้วก็มุมมองอะไรหลายๆอย่างเลยดูหนังจบแล้วค่ะหนังเรื่องนี้ทำให้ตื่นอยู่แป๊บหนึ่งเลยนะเขาคือนักเดินทางที่ไม่เหมือนเราเลยอะคือเราเดินทางออกเดินทางโดยที่รู้ว่าสุดท้ายเราก็กลับบ้านใช่ไหมแต่นี่คนออกเดินทางแล้วก็ไปข้างหน้าแล้วก็ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังนี่เลยค่ะใช้เวลาทั้ง3 ปีอะกว่าที่จะไปถึงประเทศที่ก็ยังไม่ใช่ปลายทางด้วยซ้ำแล้วก็มีหลายส่วนที่ทำให้นั่งคิดว่าแล้วจริงๆประเทศจะเป็นต้องมีไหมเราแตกต่างแต่ว่าไม่ขัดแย้งกันได้ไหมทำให้ได้คิดอะไรหลายๆอย่างเลยนะก็ชอบมากๆเลยค่ะจะไปนอนแล้วค่ะ มันยังไม่ครบ24 ชั่วโมงดีเนาะตอนนี้ประมาณตี 2ก็เป็นยังไงบ้างกับเกือบ24 ชั่วโมงของมิ้นค่ะก็ได้เห็นน้ำห้องมิ้นเป็นยังไงเห็นการไปเลเซอร์และความเจ็บปวดเห็นหนังที่ชอบดูคราวหน้าอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วกัน ไปนอนแล้วจะปิดกล่องแล้ววันนี้ค่ะบ๊ายบาย